ฮัลโหลฮัลโหลชัดไหมฮัลโหลฮัลโหลชัดกว่าเดิมว่ะจะให้เชือกมันยาวกว่านี้ได้ไหมได้สิมานะเอ้ยทำการบ้านเสร็จได้ยังอะลูกถ้าเผื่อเสร็จก็จะได้ไปอาบน้ำอาบท่านะลูกนะอย่าลืมนะลูกท่องหนังสือซะก่อนนะลูกย่าก็จะได้ไปไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระซะหน่อยนี่พรุ่งนี้ก็จะต้องออกไปขายข้าวแกงอีกแล้วนอนเสียเถิดลูกจ๋าย่าเองจะกล่อมนิทราหลับตานะย่าจะกล่อมโอ้ละเฮเอเพื่อน้องเฮเพื่อน้องน้ำใจให้ลูกหลับนอนเสียเถิดคนดีย่าเองจะกล่อมพัดวีอ้อมตักนี้ต่างคะเนยโอ้โอ้ละเฮลูกอ้อมตักย่าเคยให้ลูกหนุนนอนหลับแล้วเหรอเนี่ยย่าครับจ๋าเพลงของย่าเพราะจังครับที่ย่าร้องเมื่อกี้เนี่ยรู้เหรอเพราะว่าย่าเขียนเพลงนี้มาก็เอาไปกล่อมลูกยังไงล่ะผมฟังเพลงย่าผมมีความสุขทุกครั้งเลยครับแม่ปากหวานชื่อเพลงอะไรครับอ๋อเพลงเนี่ยลูกชื่อเพลงกล่อมนิทราพระย่าต้องการว่าเวลาที่ร้องแล้วลูกก็นอนหลับไงรู้ไหมย่าครับผมอยากเก็บเสียงคุณย่าไว้ตลอดไปครับจะเก็บเสียงย่าเนี่ยเหรอลูกเหรอเอาไว้เหรอลูกเหรออ๋อแล้วจะทำยังไงอะลูกผมจะหาวิธีเก็บครับจะหาวิธีเก็บอย่างที่นักร้องเขาบันทึกเป็นเสียงอะไรกันแบบนั้นน่ะเหรอลูกเหรอเป็นแผ่นแบบอย่างนั้นน่ะเหรอลูกเหรออุ้ยเราคงจะทำไม่ได้หรอกลูกเพราะว่ามันหลายเงินนะลูกนะต้องใช้ตังค์มากนะลูกเราคงไม่มีหรอกลูกผมจะเรียนเก่งๆและหาเงินเลี้ยงคุณย่าเองโอ้โหย่าดีใจจังเลยลูกโตขึ้นมีหลานเลี้ยงแล้วย่าไม่ทุกข์แล้วไม่ต้องขายข้าวแกงกันแล้วใช่ไหมน่ารักเหลือเกินวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่องธรรมชาติของเสียงนะลูกนะเสียงนี่เป็นคลื่นแต่คลื่นมี2ชนิด1คลื่นตามยาวเช่นคลื่นเสียงหรือคลื่นในสปริง2คลื่นตามขวางเช่นคลื่นน้ำคลื่นในทะเลหรือคลื่นในเส้นเชือกครูครับครับผมโทรศัพท์กระป๋องของผมก็มี2คลื่นครับคือคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางครับถูกต้องมากมานะยกตัวอย่างได้ดีมากลูกคุณครูครับถ้าเราจะเก็บเสียงเราต้องทำยังไงครับอ๋อได้เก็บไว้ในรูปของแผ่นเสียงหรือเทปซึ่งสามารถมาเปิดฟังได้ตลอดครับคุณครูครับถ้าผมสนใจเรื่องเสียงครับแล้วผมต้องเรียนอะไรครับเรียนวิศวะสิลูกวิศวะเนี่ยเขาจะสอนเรื่องคลื่นและเสียงนะลูกนะแต่ว่ามานะเนี่ยจะต้องเรียนหนังสือให้เก่งๆด้วยนะครับผมจะตั้งใจเรียนมาเรามาเรียนกันต่อนะคะ
โบกพัดวีอ้อมตักนี้ต่างคะเนยโอ้โอ้ละเฮเฮลูกเอ๋ยอ้อมตักย่าเคยให้ลูกหนุนนอนหลับแล้วเหรอหลับแล้ว ยังครับ ยัง เสียงคุณย่านี่ฟังกี่ครั้งก็ยังทำให้ผมมีความสุขทุกครั้งเลยนะครับ ใจ แต่คราวเนี้ยผมสามารถเก็บเสียงคุณย่าไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็นโปรเจกต์จบครับผม เก็บเสียงย่าไว้ได้แล้ว ครับ เหนื่อยมากไหมลูกที่ไปเรียนวิศวะเนี่ย ไม่เหนื่อยเลยครับ เพราะว่าผมตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าจะเรียนให้จบแล้วก็หางานดีๆทำเพื่อจะหาเลี้ยงคุณย่าครับ เพราะว่าคุณย่าเหนื่อยเพื่อผมมาเยอะแล้วครับ โอ้ น่ารักเหลือเกิน มานะว่าไงโปรเจกต์คุณ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้ก็ประมาณ 90% แล้วครับอาจารย์ครับ มานะทำอะไรอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ลองปรับพีซแล้วก็ปรับสปีดของเวฟเสียงครับทำให้มันดูหนุ่มขึ้นนะครับเสียงหนุ่มขึ้น คุณทำไว้ยังเกอร์ใช่ไหม ครับผม อย่างนี้ไอเดียดีนะ สามารถทำเป็นแอปพลิเคชันได้นะอันเนี้ย ก็ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ครับอาจารย์ คุณรีบทำให้เสร็จแล้วกัน แล้วก็คุณรีพอร์ตอาจารย์มา ได้ เพราะอาจารย์จะต้องรีบพี่ไหนคุณจบนะ ครับ ปีนี้จบแล้วเนาะ จบแล้วครับอาจารย์ โชคดีนะครับ อวยพรด้วย ขอบคุณครับอาจารย์ นอนเสียเถิดลูกจ๋าลูกจงหลับตาเถิดนาอย่าจะกล่อมโอ้ละเฮเฝ้าถนอมอย่าจะกล่อมให้ลูกหลับนอนเสียเถิดคุณดี อย่าโบกพัดวีตักนี้แทนคะเนยโอ้ละเฮลูกเอ๋ยความตักอย่าเคยให้ลูกหนุนนอน